โอเคสวัสดีค่ะเจนนะคะกลับมาอีกแล้วอันนี้เจนจะพามาดูคลิปนกเลิฟเบิร์ดนะคะเป็นนกอันนี้เป็นลูกป้อนนะคะตัวเล็กๆอันนี้มีของลูกค้าสั่งตัวหนึ่งของเจน2 ตัวค่ะชื่อสไปเดอร์กับสโนว์ไวท์อันนี้คือหมากับไอ้เฮงเฮงให้บูบูจริงๆแล้วมันหูหนวกเป็นหมาที่หูหนวกจะพาไปดูหมาที่เศร้าที่สุดใน3 โลกไม่เคยเห็นเลยโบโบเฮ้ยโบโบบูบูเนี่ยก็จะเป็นหมาก็นำเข้าค่ะจากอเมริกาตัวนี้ก็หลักแสนนะคะไปเปิดผสมที่ฟาร์มนะคะก็หลายหมื่นอ่ะไม่ติดก็อืมก็ไม่ติดลูกอะค่ะก็เขาคงมีปัญหาช่วงมีลูกไม่ได้ค่ะตัวนี้ก็อยู่กับแจนก็นานค่ะตั้งแต่นู่นเลยแล้วมันก็เป็นหมาที่น่ารักเฟรนลี่มากๆเลยค่ะน่าจะดุแต่จริงเขานิสัยดีนะคะแล้วมันก็ค่าตัวมันแพงอ่ะเปิดผสมก็หลักหมื่นอ่ะแต่มันเป็นใบ้ใครมาโจรมามันก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกเนี่ยขนาดเรียกมันนะมันยังไม่ได้ยินเลยโอเคนะลองไปดูความเป๋อของมันนะโบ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 ว้าวดูไหมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตลกดีโอเคนะคะเดี๋ยวเจนจะลงคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะเพราะว่าต้องดึงจากในคอมอ่ะเพราะว่าในโทรศัพท์จะลบไปหมดแล้วโคตรเสียดายเลยเดี๋ยวคลิปหน้านะถ้าเจนมาทำรายการตามทีวีเต็มตัวนะคะเจนก็จะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นแบบว่าก็ดึงจากตรงนี้ไปก่อนไปใช้ไปก่อนแล้วกันนะคะแล้วเจนจะรวบรวมอีกทีหนึ่งแล้วเจนก็จะไปถ่ายทำใหม่ให้มันถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อให้มันน่าดูมากกว่านี้ค่ะตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มทำงานเบื้องหลังค่ะแล้วก็เบื้องหน้าก็จะตามมาในเร็วๆนี้ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บโอเค